วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับวันนี้จะมาบินปีกบินอีกเช่นเคยนะครับเป็นปีกบิน1เมตรสำหรับสายชิลนะครับลำนี้ใช้มอเตอร์ 1,750 kV นะครับสปีด50 แอมป์นะครับแบตเตอรี่ 2,600 มิลลิแอมป์เซอร์โว2ตัวนะครับอันนี้สำหรับสายชิลโดยเฉพาะนะครับเอาไว้บินชิลๆขำๆนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูการบินกันครับไปชมกันเลยครับเห็นอยู่บางทีมันตามไม่ทันไปเข้ามาเอาใหม่ได้บทมุมนี้ง่ายกว่าไหมใช่ครับเสียงเหมือนใครทิ้งขี่เป็นอาวุธเลยโอ้นี่ทันสวยเลยอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ